สวัสดีจ้าเมนูไทยบ้านวันนี้ค่ะจะแกงผักกูดสิปลาลิ้มนะจ๊ะผักกูดในสวนเขาเนี่ยได้ฝนเนาะยอดกระดกกระดะเนี่ยจ๊ะแกงได้สักถ้วยอยู่เนี่ยจ๊ะถ้วยใหญ่ๆเลยล่ะยอดงามงามนะผักไม้ใส่เกลือเนี่ยมันได้ฝนนะจ๊ะวันนี้เขาก็จะแกงสิปลาลิ้มนะจ๊ะสิยอดส้มปล่อยนะจ๊ะอันนี้ก่อนจะไปแกงเอามาดิบมาใส่ให้ก่อนนะปลาลิ้มมันควรใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะส่วนยอดส้มปล่อยค่ะกับมาดิบยอดอ่อนๆนะการทิ้งไปเนาะมาดูในส่วนเครื่องแกงนะจ๊ะจะมีหอมกระเทียมพริกหนุ่มใส่ลงไปเลยจ้ะตามด้วยชูรสเล็กน้อยรสดีนิดหน่อยนะจ๊ะเกลือป่นแค่น้อยนึงแล้วตามด้วยกะปินะจ๊ะมาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะจ๊ะเสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยน้ำปลาฮาน้ำปลาฮาจะดีหลังนะจ๊ะมันจะกระเด็นกระดอนเข้าตาเนาะไปหน้าเต่าเลยเนาะตั้งกระทะใส่น้ำลงไปตั้งเครื่องแกงที่เขาตามตะกี้ใส่ลงไปตามด้วยน้ำล้างครกนะจ๊ะน้ำเดือดบรรลดก็ใส่ผักกูดลงไปนะจ๊ะสูตรของแม่นี่แกงผักกูดให้สุกเห็ดก่อนแล้วค่อยใส่ปลานะจ๊ะบางบ้านเพิ่งจะใส่ปลาก่อนผักกูดนะจ๊ะแต่ละบ้านก็ทำกับข้าวเหมือนกันนะจ๊ะสูตรใครก็สูตรใครนะจ๊ะอันนี้เป็นสูตรของแม่นะจ๊ะแกงปลาไม่ข้นนะผักกูดกบไว้นะจ๊ะปลาสุกแล้วค่อยคนนะจ๊ะอันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมาชิมรสชิมชาตินะจ๊ะยังก็ใส่เพิ่มเติมลงไปนะบะจ่างอย่างกับตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะจ๊ะแกงผักกูดใส่ปลาช่อนเจ้า